นะมันน่าจะเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ก็เลยไม่ทำไอ้ความจริงคำของพระท่านทำท่านพูดไปมีเหตุผลทุกอย่างมีเหตุผลทุกอย่างไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นของมันไปได้แปลกเหมือนกันเนี่ยแปลกเหมือนกันครั้งแรกอาตมาไปนั่งรับตาทีนี้ก็ไม่เชื่อแล้วนั่งรับตาเห็นมันจะเกิดประโยชน์อะไรมันดับตาไปหมดเลยนอกจากนั้นไปเดินจงกรมเดินไปต้นไม้ต้นนี้เดินไปต้นนั้นเดินไปเดินไปเดินมาขี้เกียจเดินทำไมเดินกลับไปกลับมามันได้ประโยชน์ยังไงมันคิดแต่ความจริงการเดินจงกรมนี่มันมีประโยชน์มากการนั่งสมาธินี่มันจะมีประโยชน์มากแต่จริตของคนเราบางคนแรงในการเดินจงกรมบางคนแรงในการนั่งจริตของท่านเป็นเตยกันอยู่แต่เราจะพึ่งกันไม่ได้จะนั่งสมาธิอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่เดินจงกรมอย่างเดียวก็พอที่ท่านสอนว่าอิริยาบถสี่การยืนการเดินการนั่งการนอนคนเราอาศัยอิริยาบถอย่างนี้อยู่แต่ว่ามันจะแรงไปที่ว่ายืนเดินนั่งนอนอะไรไปทางนั้นแต่แรงนี้หรือมันช้ามันเร็วมันก็ค่อยๆเข้ากันไปในตัวของมันอย่างเราวันหนึ่งคนเดินกี่ชั่วโมงนั่งกี่ชั่วโมงนอนกี่ชั่วโมงเท่าไรก็ช่างมันจะต้องจับจุดเข้าก็เป็นการยืนการเดินการนั่งการนอนเสมอการยืนเดินนั่งนอนนี่ให้เสมอกันท่านบอกไว้นั้นธรรมะอิริยาการปฏิบัติให้ปฏิบัติให้มันสม่ำเสมอกันให้อิริยาบถเสมอกันอิริยาบถคืออะไรคือการยืนการเดินการนั่งการนอนให้มันเสมอคิดไม่ออกเลยให้มันเสมอนี่นั่นก็ตรงกับว่านอน2 ชั่วโมงก็ยืน2 ชั่วโมงนั่งก็2 ชั่วโมงนะคงจะไปแบบนี้เลยมั้งอัตมาก็มาทำดูกันมันไปไม่ไหวครับมันไปไม่ไหวไม่ไหวแน่นอนเลยจะยืน2 ชั่วโมงหรือนั่งก็2 ชั่วโมงเดินก็2 ชั่วโมงนอน2 ชั่วโมงนี่เรียกว่าอิริยาบถมันเสมอกันอันนี้เราฟังผิดเหมือนกันฟังตามแบบมันผิดอิริยาบถเสมอนี้ปัญญาพูดถึงจิตของเราความรู้สึกของเราเท่านั้นไม่เป็นจะพูดทั่วไปคือทำจิตของเราเกิดปัญญาแล้วให้มันมีปัญญาให้มันสว่างเอาความรู้หรือปัญญาของเรานั้นนะเมื่อเราจะอยู่อิริยาบถยืนหรือเดินนั่งนอนรู้อยู่เสมอรู้อยู่เสมอเข้าใจอยู่เสมอในอารมณ์อะไรต่างๆแม้ฉันจะยืนอยู่แต่ข้างจะนอนก็ตามจะเดินหรือจะยืนแต่ข้างเนี่ยฉันจะรู้อารมณ์อยู่เสมอกันว่าอารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้มันจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้นไอ้การพูดอย่างนี้ก็เป็นไปความรู้สึกก็รู้อย่างนั้นเป็นไปไอ้จิตใจก็ว่าเป็นอย่างนั้นเมื่อถูกอารมณ์เมื่อไรก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลาอยู่อย่างนั้นจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันมีความเห็นอย่างนั้นเมื่อว่ามันจะรักหรือมันจะเกลียดมันก็ยังมีทิ้งปฏิปทาของมันรู้ของมันอยู่ได้ความได้ความถ้าว่ามาเพ่งถึงจิตเป็นปฏิปทาให้สม่ำเสมอกันแต่ความสม่ำเสมอคือมันปล่อยวางสม่ำเสมอกันสม่ำเสมอกันอย่างเดียวมันปล่อยวางสม่ำเสมอกันเมื่อหากว่ามันได้อารมณ์ที่ดีตามสมมติของเขานั่นก็ยังไม่ดีตัวของมันเมื่อมันรู้อารมณ์ที่ชั่วมันก็ยังไม่ดีตัวของมันไม่รู้ในความชั่วไม่รู้ในความดีสมมติทั้งหลายเหล่านี้มันจะตรงไปของมันอยู่เรื่อยๆอิริยาบถนี้เอาเสมอได้ถ้ามันยังไม่เสมอตัดให้มันเสมอได้ถ้าพูดถึงภายในไม่พูดถึงภายนอกพูดถึงเรื่องจิตใจพูดถึงความรู้สึกทีนี้คนเรานะถ้าว่าอิริยาบถ
จิตใจมันสม่ำเสมอกันเนี่ยมันจะถูกสรรเสริญมันก็อยู่แค่นั้นนี่มันจะถูกนินทามันก็อยู่แค่นั้นมันไม่ขึ้นมันไม่วิ่งลงมันอยู่อย่างนี้ก็เพราะอะไรมันรู้อันตรายรู้อุปสรรคในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เห็นโทษในการสรรเสริญเห็นโทษในการนินทาเสมอกันแล้วเรียกว่ามันเสมอกันแล้วอย่างนี้อันนี้เรียกว่าไอ้ความรู้สึกทางในมองดูด้านในไม่มองดูด้านนอกเนี่ยอารมณ์ทั้งหลายนั่นน่ะถ้าเราฟังธรรมดานะถ้าอารมณ์ที่ดีจิตของเราก็ดีด้วยเนี่ยเราจะเห็นพร้อมกันอารมณ์ที่ไม่ดีจิตของเราก็ไม่ดีไม่ชอบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นี่เรื่องไอเดียบทมันไม่สม่ำเสมอกันแล้วมันสม่ำเสมอแต่ว่ามันรู้อารมณ์ว่ามันยึดดีก็รู้มันยึดชั่วก็รู้จักนี่ก็ยังดีกว่าแล้วเดียวบทนี้มันสม่ำเสมอแต่มันวางไม่ได้แต่ว่ามันรู้สม่ำเสมอยึดมันดีก็รู้จักเจ้าของยึดมันชั่วก็รู้จักเจ้าของไอ้ความยึดเป็นนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่หนทางก็รู้อยู่เนี่ยเข้าใจอย่างนี้แต่ว่ามันทำยังไม่ได้เนี่ย50%เนี่ยหรือ70%เนี่ยนะมันไม่มีการปล่อยวางแต่มันรู้ว่าจะปล่อยวางตรงนี้มันจะสงบแล้วเมื่อเราพยายามทำไปเนี่ยเห็นโทษในอารมณ์ที่ว่ามันชอบใจหรือว่ามันไม่ชอบใจหรือเห็นโทษในสรรเสริญเห็นโทษในการนินทาสม่ำเสมอกันนั่นเนี่ยมันมีอะไรแปลกกันนินทามันก็สม่ำเสมอกันสรรเสริญก็สม่ำเสมอกันเนี่ยเมื่อพูดถึงจิตคนในโลกนี่นะถ้านินทาก็ได้ไม่ได้ดีหัวใจเราถ้าถูกสรรเสริญเนี่ยโอ้ยมันขึ้นเต้นมันเป็นอย่างนี้ตามธรรมชาติของมันเมื่อมันรู้ตามความจริงซะแล้วนั่นน่ะว่าอารมณ์ที่เขานินทานั่นมันก็มีโทษอารมณ์ที่เขาสรรเสริญนั่นมันก็มีโทษจิตในสรรเสริญมันก็มีโทษจิตในการนินทามันก็มีโทษเนี่ยมันเป็นโทษทั้งหมดทั้งนั้นนี่ถ้าเราไปหมายมั่นมันอย่างนั้นเมื่อความรู้อย่างนี้เกิดขึ้นมานั้นมันก็จะรู้สึกอารมณ์ถ้าไปหมายมั่นมันก็เป็นทุกข์จริงๆมันทุกข์ให้เห็นถ้าไปยึดดียึดชั่วจริงๆมันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นความทุกข์นั้นได้ในความยึดทั้งหลายนั้นมันเป็นเหตุที่เราไปทุกข์ไอ้ชั่วก็จะทุกข์ดีก็จะทุกข์จับให้แน่นอย่างนี้เราเห็นโทษมันแล้วทำไมเห็นโทษมันเพราะเราเคยยึดมันมาเคยจะทุกข์มันมาอย่างนี้จึงเห็นโทษมันไม่มีสุขที่นี่ต้องหาทางปล่อยมันจะไปตรงไหนน้อเนี่ยทางปล่อยในทางพุทธศาสนาเลยว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเราฟังในจบเรื่องว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่นคือถ้าให้ยึดอยู่ใจใหญ่มั่นเอานี่ซะดีอย่างไฟฉายนี่คืออะไรไฟฉายนี่ไปยึดมันมาซะเราจะมาดูไฟฉายเราก็วางมันจะไปมั่นนี่ยึดแบบนี้ถ้าหากว่าเราไม่ยึดเราจะทำอะไรไหมจะเดินจงกรมก็ไม่ได้จะทำอะไรต้องยึดซะก่อนครั้งแรกมันเป็นตัณหาก็ว่าแต่ว่าต่อไปมันเป็นบารมีอย่างอยากมานี่ชาวกระโดจะมาวัดประพงก็ต้องอยากมาก่อนถ้าชาวกระโดไม่รู้สึกว่าอยากมาแล้วก็ไม่ได้มาแล้วโยมก็ไม่ได้มากันใครๆก็มีความอยากจะมานี่จริงมานี่คือมาด้วยความอยากเนี่ยเมื่อความอยากเป็นมาจากยายึดมั่นคือมาแล้วก็กลับนี่คืออะไรสงสัยเดี๋ยวจะยึดขึ้นมายึดขึ้นอันนี้มันไฟฉายแล้วนี่นะแล้วก็วางนี่เรียกว่ายึดแต่ว่าไม่ให้มั่นปล่อยวางรู้แล้วปล่อยวางพูดง่ายๆก็เรียกรู้แล้วปล่อยวางจับมาดูรู้แล้วปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางแค่นั้น
อันนี้เขาสมมติว่ามันดีอันนี้เขาสมมติว่ามันไม่ดีรู้แล้วก็ปล่อยทั้งดีทั้งชั่วรู้หมดแต่ว่าปล่อยไม่ได้ทำในความโง่ไม่ได้ยึดในความโง่ยึดในปัญญาอย่างนี้อันนี้อิริยาบถนี้เสมอได้ต้องเสมอได้อย่างนี้อิริยาบถนี้เสมอได้คือจิตมันเป็นทำจิตให้รู้ทำจิตให้เกิดปัญญาเมื่อจิตมีปัญญาแล้วอะไรมันจะเหนือสิ่งนั้นอีกแล้วใจจะยึดมามันจะยึดไม่มีโทษยึดขึ้นมามันไม่มั่นยึดดูแล้วรู้แล้วก็วางอารมณ์เกิดมาทางหูแล้วรู้ว่าอันนี้โลกเขาว่ามันดีเนี่ยมันก็วางโลกเขาว่ามันไม่ดีมันก็วางมันรู้ดีรู้ชั่วไอ้คนที่ไม่รู้ดีรู้ชั่วไปยึดทั้งดีทั้งชั่วมันทุกข์แหละคนรู้ดีรู้ชั่วเป็นต้นนะไม่ได้ยึดในความดีไม่ได้ยึดในความชั่วคนที่ยึดในความดีในความชั่วนั้นตัวเดียวนั่นคือคนไม่รู้ดีรู้ชั่วถ้าทางที่เรียกว่าเราทำอะไรนะตลอดที่ว่าเราอยู่ไปนี้เราอยู่ไปเพื่อประโยชน์อะไรเราทำงานอันนี้เราทำงานเพื่อต้องการอะไรแต่โลกเขาว่าทำงานอันนี้ต้องการอันนั้นเขาว่าคนมีเหตุผลถ้าการสอนยิ่งไปกว่านั้นดีทำงานอันนี้ทำอะไรไม่ต้องการอะไรทำงานไม่ต้องการอะไรโลกเขาต้องทำงานอันนี้เพื่อต้องการอันนั้นทำงานอันนั้นเพื่อต้องการอันนี้มีเหตุผลอย่างนี้ชาวโลกีครับพระพุทธองค์สอนว่าทำงานเพื่อทำงานไม่ต้องการอะไรถ้าคนเราทำงานต้องการอะไรอยู่มันจะทุกข์ลองไม่ได้พอนั่งทุกข์จะมีให้ต้องการความสงบคนนั่งอยู่นั้นจะตัดความอยากทุกข์เลยแหละลองดูสินี่มันละเอียดกว่ากันอย่างนี้คือทำแล้วปล่อยวางเนี่ยมีปัญหาถามในพระพุทธถามว่าพราหมณ์เขาบูชายันเขาก็ต้องการสิ่งที่เขาปรารถนานั้นอยู่อย่างนั้นการกระทำเช่นนั้นของพราหมณ์นั้นยังมีคนทุกข์เพราะเขามีความปรารถนาอยู่จริงทำเนี่ยอันนี้ทางเลือกเราทำปรารถนาให้มันเป็นอย่างนั้นทำไปไม่ได้ทำจนกว่าที่เรียกว่าไม่ปรารถนาอะไรแล้วทำเพื่อปล่อยวางแต่ก็ทำไปอันนี้ทำนี่มันจึงเป็นปัจจตังมันอยู่ลุกขึ้นอย่างนี้คนเราจะทำนี่เพื่ออะไรเพื่อต้องการปณิธานนั่นแหละไม่ได้ปณิธานไม่มีเนี่ยต้องการอย่างนี้เพื่อให้มีความสงบจะเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ถูกเหมือนกันจะทำอะไรไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นมันจะเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรถ้าเป็นอะไรก็ทุกข์กันนั่นแหละทำงานไม่เป็นอะไรนั่นแต่ทำจิตให้ว่างแต่การก็ทำมันมีอยู่ไอ้ความว่างในตอนนี้ฟังพูดให้คนฟังไม่รู้เรื่องแต่คนทำไปจะรู้จักความว่างมีประโยชน์ไม่ใช่ว่ามันว่างในสิ่งที่ว่างมันไม่มีมันว่างในสิ่งที่มันมีอยู่เช่นไฟฉายนี่เนี่ยมันไม่ว่างเราเห็นไฟฉายเนี่ยมันว่างเพราะมีไฟฉายนี่เป็นต้นเป็นเหตุให้มีว่างไม่ใช่ว่ามองดูขนาดนั้นไม่มีอะไรเลยเป็นว่างไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นคนฟังความว่างนี่ก็ไม่เคยออกเหมือนกันไม่เคยจะรู้จักอย่างนั้นต้องเข้าใจความว่างในของที่มีอยู่ไม่ใช่แต่ความว่างในของที่ไม่มีเอาสิลองเลยสิ
อย่างนี้นี่จะถ้าหากว่าใครยังมีความปรารถนาอยู่อย่างตามที่บูชายันทำทำไมเขาถึงบูชายันเขาต้องการอะไรมีอันหนึ่งอยู่มันเป็นกระโยมนะมาถึงกราบพระโอ้ยหลวงพ่อผมรดน้ำทำไมทำไมต้องการดูดีจริงดีเนี่ยมันจะไปเข้านั่นแหละมันในพ้นทุกข์เลยมันต้องการอย่างนั้นอีกนิดดีดีต้องการจะมีเหตุผลทางโลกเขาต้องการมีเหตุผลทำอันนี้เพื่อนั้นทำอันนั้นเพื่อนั้นในทางพุทธศาสนาทำไม่มีเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรหมดทางโลกก็ทำงานทำอะไรด้วยมันมีเหตุผลพระพุทธองค์สอนว่าให้นอกเหตุเหนือผลเอาจะทำอะไรปัญญาของท่านให้นอกเหตุเหนือผลให้นอกเกิดเหนือตายไปนอกสุขเหนือทุกข์ไปเราคิดไปตามสิเราพิจารณาไปตามนี้เรามีที่อยู่คนเรามีที่อยู่นี้จากว่างตัวมีที่อยู่ไม่มีที่อยู่ไม่รู้จักที่อยู่เพราะเรามีตัวอยู่ในภพอยู่ในความยึดมั่นถือมั่นเป็นภพถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยก็เดี๋ยวว่าไม่รู้จะทำอะไรเงินโยมก็ไปปฏิภาณโยมอยากไปเราไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรบนหลังคาเนี่ยกับพื้นใช่ไหมที่สุดข้างบนคือหลังคาที่สุดข้างล่างคือพื้นอันนั้นมันพบข้างบนเนี่ยอันนี้มันพบข้างล่างระยะที่พบทั้งสองนี่มันต่อกันบางว่าคนไม่รู้จักไม่มีที่อยู่อย่างนั้นจึงไม่รู้จักที่ว่างไม่เป็นที่อยู่ของคนเนี่ยอยู่ตรงที่มันไปบนหลังคามีที่อยู่ลงมาข้างล่างไม่มีที่อยู่ระยะนี้ไม่มีอยู่ไม่มีที่อยู่มันว่างที่ไม่มีพบเนี่ยเราก็รู้จักว่ามันมีพบแต่ไม่มีที่อยู่ของเราที่ไม่มีพบเนี่ยเรียกว่ามันว่างตัดเรียกว่าพระนิพพานมันว่างถอยหลังไม่ไปกลัวจะไม่เห็นลูกกลัวจะไม่เห็นหลานกลัวจะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะอย่างนั้นต้องจึงให้พรญาติโยมว่าอายุวันโนสุขังพลังนะโยมดีใจซาถูกจะได้อายุหลายวันนะผ่องใสมีความสุขมากๆแล้วมีพลังหลายๆมีคนชอบใจจะพูดว่าไม่มีอะไรแล้วเลิกเลยไม่ต้องเอาแล้วเนี่ยคนมาจิตอยู่ในภพอย่างนั้นบอกตรงนั้นไปมันไม่ไปไม่มีที่อยู่ละอายุวันโนสุขังพลังดีแล้วอายุมันยืนนานเนี่ยวันโนให้มีวันนะผิวพรรณสวยงามมีความสุขมากๆมีอายุยืนคนอายุยืนมีผิวพรรณดีไหมสวยดีไหมคนอายุหนามีพลังมากๆมีไหมคนอายุมากๆมีความสุขมากๆมีไหมไม่อายุวันโนสุขังพลังสาธุดีใจกันตรงนั้นทั้งพลาเลยอายุวันโนสุขังพลาเนี่ยดีใจนี่แหละมันติดอยู่ในภพเนี่ยอย่างนั้นพระบูชายันเพื่อต้องการอะไรก็จึงบูชายันเพื่อต้องการสิ่งที่เขาปรารถนาก็จึงบูชายันของเขาอันนี้ไม่ตามที่เรามาปฏิบัตินี้ไม่ต้องบูชายันคือไม่ต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรถ้าต้องการอะไรมันก็มีอะไรอยู่คือทำให้ว่ามันสงบมันจบเรื่องของมันแต่พูดให้ฟังอย่างนี้ก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้วอยากจะมาเกิดอีก
อันนั้นอีกสารพัดอย่างเนี่ยนั่นพวกปฏิบัติทั้งหลายหรืออุบาสกนี่แหละอุบาสกแต่ครูก็รู้ทั้งหลายแบบนี้อุบาสกก็ไปใกล้พระความรู้ก็ไปใกล้พระไอ้ความเห็นก็ไปใกล้พระเป็นสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายาปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนให้เข้าไปใกล้พระใกล้พระก็คือใกล้พระพุทธเจ้าคือใกล้ธรรมะของท่านนั่นแหละใครใกล้ธรรมะก็ได้ใกล้พระพุทธเจ้านะอันนั้นให้ท่านทำให้มากให้ท่านเจริญให้มากใครเห็นธรรมคนนั้นเห็นเราใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมพระพุทธเจ้าอยู่ตรงไหนล่ะเราก็นึกว่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามาโปรดข้าพเจ้าไปแล้วพระพุทธเจ้าไปแล้วพระพุทธเจ้าคือธรรมะคือสัจธรรมนี่ไม่ได้รู้บางคนจึงออกปากบ่นมาถ้าเราเกิดทันพระพุทธเจ้าเราก็จะตายเหมือนกันแหละแน่ไอ้ความโง่มันดูออกมาอย่างนั้นพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ตัวนี้ใครบาปพุทธอย่างนิพพานพระพุทธเจ้าคือสัจธรรมสัจธรรมมันจะจริงอยู่อย่างนั้นใครจะเกิดมาก็มีอยู่อย่างนั้นใครจะตายไปก็มีอย่างนั้นสัจธรรมนี่ไม่สูญไปจากโลกเป็นอย่างนั้นมีอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจะเกิดมาก็มีไม่เกิดมาก็มีใครจะรู้ก็มีไม่รู้ก็มีอยู่อันนั้นมันมีอยู่อย่างนั้นฉะนั้นจึงหมายเราให้ใกล้พระพุทธเจ้าใกล้พระพุทธเจ้าเราน้อมเข้าไปโอปนิโกน้อมเข้ามาให้เราเข้าไปถึงธรรมะเมื่อไปถึงธรรมะเราก็ถึงพระพุทธเจ้าเมื่อเห็นธรรมะจะเห็นพระพุทธเจ้ามันจะหายสงสัยทั้งหมดแล้วพระพุทธเจ้าคือธรรมะธรรมะก็คือพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ถ้าพูดง่ายๆอย่างครูชูก็อย่างชูแต่ก่อนเป็นครูเรียนมาครั้งแรกไม่เป็นครูหรอกเป็นนายชูมาเรียนวิชาของครูสอบได้ปฏิบัติไปบรรจุเป็นครูเขาเรียกว่าเป็นครูชูเป็นครูเพราะอะไรเพราะวิชาของครูจึงให้นายชูเป็นครูชูนะนี่มันเป็นนี้ถ้าว่าจะได้เป็นครูต้องเฉพาะเรียนวิชาของครูวิชาครูที่นี่เป็นครูไม่เป็นครูเพราะวิชาของครูครูชูจะหนีไปมรณภาพไปแล้ววิชาของครูนี่ก็ยังมีอยู่ใครจะไปเรียนวิชาครูไปสอบวิชาครูนี่ได้ก็ยังเป็นครูอยู่คนนั้นก็ยังเป็นครูต่อไปวิชาของครูนั้นไม่เสียหายเป็นสัจธรรมยังมีอยู่ในโลกเหมือนสัจธรรมที่ทำให้พระพุทธองค์เป็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นจึงเป็นเหตุพระพุทธเจ้ายังมีอยู่อย่างนี้ฉะนั้นใครปฏิบัติไปก็เห็นธรรมะเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเดี๋ยวนี้คนอยู่งั้นน่ะมองพระพุทธเจ้าไปตรงไหนก็ไม่รู้จักถ้าฉันเกิดพร้อมพระพุทธเจ้าฉันก็คงจะเป็นลูกศิษย์ไปได้เหมือนกันตัดมันไปเลยนะพูดออกมาดูก็โง่นี่อย่างนั้นอันนี้ให้เข้าใจเป็นจิตที่สำคัญมากอันนี้และการปฏิบัติของเราเหมือนกันอย่าไปเข้าใจว่าเราภาษาแล้วก็ติดล็อกปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ไอ้ความชั่วมันรูปเดียวกันเนี่ยฆ่าคนไม่ได้ทำคำหนักที่สุดแล้วไอ้ความดีพูดอยู่ขณะจิตเดียวกันนั้นไปได้แล้วเหมือนกันให้เข้าใจอย่างนี้จะไปเข้าใจว่าฉันบวชมานานมีจะภาวนาอย่างไงอย่าไอ้ขณะที่มันถูกต้องเจอเราทำกรรมไอ้กรรมชั่วรูปเดียวเท่านั้นให้ทำกรรมหนักได้แล้วไอ้ความชั่วรูปเดียวยึดองค์ตัวของเรา
สาวกทุกองค์ท่านปฏิบัติมานานๆเมื่อมันเพียงจะได้จะถึงมันขนาดจิตเดียวกันนะนี่อย่าไปประมาทอย่างนั้นของเล็กๆน้อยๆอย่าไปประมาทวิญญาบุตรที่เรามีอยู่นี่พยายามอย่างนั้นถึงจะไปอยู่กับพระเข้าใกล้พระแต่พิจารณาถึงจะรู้จักนะให้เข้าใจดีๆอะไรมั้งคืนนี้มันจะหลายทุ่มแล้วแต่มั้งคนฟังธรรมจะง่วงนอนจะมีนะพระพุทธเจ้าไม่เชื่อจะง่วงนอนฟังนะให้คนดื่นตาฟังดื่นใจฟังนะ